ากรู้ไหมคะว่าแมว9ชีวิตเนี่ยมีจริงหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้อย่างที่บอกคือเราจะมาคุยกันเรื่องแมว9ชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่มีแมวมันไม่ได้มีแค่แมว9ชีวิตเนาะอย่างบางทีแบบเวลาเราเจอคนที่แบบเขาผ่านอุบัติเหตุหรือว่าแบบอะไรที่แบบมันร้ายแรงเสี่ยงตายเสี่ยงตายแบบเฉียดฉิวมากๆเนี่ยเขาจะบอกว่าหุ้ยมี9ชีวิตใช้หมดไปอีกแล้วชีวิตนึงอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคนเรามี9ชีวิตให้ตายเลยเหรอทำไมต้องเป็น9ชีวิตทำไมไม่แบบมีเก็บแต้มได้5ชีวิตนะรอดตายได้5รอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าจำเพื่อนมาได้ไหมที่ม้าเคยถ่ายแล้วม้าบอกว่ามึงทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันผิดกฎหมายอ่ะแล้วมึงจะรุ่งเรืองคือดวงเข้ามาอย่างนั้นคือดวงเข้ามาแบบนั้นม้าบอกได้เลยว่าจริงๆถ้าเราเปิด YouTube แบบมันจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายหลายๆคนที่เขาเอาออกมาว่ามึงผ่านมาได้ยังไงรอดมาได้ยังไงคือมึงเจอทั้งตึก Empire ถล่มมึงเจอทั้งระเบิดรถไฟมึงเจอคือเจอแต่เหตุการณ์นี้ทั้งชีวิตเลยแล้วมึงก็รอดตายมาหมดเลยมาตลอดมันมีดวงคนบางคนที่เขาจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้เหตุการณ์เสี่ยงตายแต่เขาจะเข้าไปในโมเมนต์ที่เขาไม่ตายไงมันยังไม่ถึงเวลาตายนึกออกปะคือมันยังไม่ถึงฆ่าแต่มันแค่แบบเฉียดใช่แต่รู้อะไรอย่างว่าคนพวกนี้เขาจะมีชีวิตที่เจออุบัติเหตุแบบนี้บ่อยแต่เวลาตัวเองตายอ่ะจะนอนตายเฉยๆกับนอนตายเฉยๆคือไม่ต้องเจออะไรพวกนี้นึกออกปะมันเหมือนกับตอนนี้มีข่าวที่แบบจำได้ไหมที่ข่าวเครื่องบินตกที่จีนอ่ะที่แบบมันต้องมีจริงๆมันต้องมีคนอ่ะทั้งหมด133คนแต่ว่าที่เช็คอินทั้งหมดอ่ะคือ132คนไอ้คนนั้นอ่ะคนก็เลยบอกว่าโอ้โหมึงคือแมว9ชีวิตเพราะมึงแมวไม่ตายทำไมถึงไม่ตายคือแบบมันต้องมีเหตุอะไรให้เขายังไม่ตายใช่ไหมเขาถึงแบบไม่ได้ลงไปอย่างนั้นคือต้องบอกงี้ว่ามนุษย์อ่ะถ้ามันถึงคราวตายยังไงมันก็ตายแต่คนไทยอ่ะด้วยความที่เราชอบมีคำพูดนี้ว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงข่าวตายเขาเลยยังไม่ตายหรือว่ายังไม่ถึงข่าวตายแล้วคนก็ชอบไปเนี่ยทำบุญเสริมดวงทำบุญต่อชีวิตไปสะเดาะแต่จริงๆหม่าอยากจะบอกว่ามันไม่มีหรอกเมื่อ2 วันก่อนนั้นมีดาราคนหนึ่งที่อายุยังน้อยอยู่แล้วก็เสียชีวิตคือบอกได้เลยว่าเขาต้องถึงเวลามันต้องเป็นเวลาของเขาเพียงแต่ว่าเวลาหมอดูอ่ะถ้าคนที่เรียนโหรมาไม่ใช่คำว่าหมอดูนะเพราะหมอดูไม่ใช่ก็คือคนที่ดูโหรจริงๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทายตายเพราะมันทายไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพอมันทายตายไม่ได้มันกลายเป็นว่าคนโบราณเขาก็เลยไม่เลือกสอนลูกหลานว่าดูยังไงถึงจะตายแม้กระทั่งม้าเองหนูจำตอนพี่กันจะตายได้ปะจำได้จริงๆอ่ะครูพูดกับเราว่าเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมแต่เราก็ตีแค่ว่าแบบด้วยความที่เรารักเขาไงแล้วเขาจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะขาหักอาจจะแขนหักคือก็แค่ไม่เหมือนเดิมแต่เราก็ไม่คิดถึงขั้นตายนึกออกปะที่สโตรกอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็จะไม่คิดถึงตายดังนั้นเนี่ยโดยปกติพื้นฐานน่ะคนไทยชอบมีคำพูดว่าเนี่ยเขายังไม่ถึงข่าวตายแต่เขาตายแล้วเราจะต้องทำยังไงกับเขามันเป็นไปไม่ได้บอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันถึงข่าวตายคือมึงต้องตายคือมันเหมือนกับคนที่แบบเดินอยู่ในถนนดีๆอ่ะแล้วก็มีอะไรหล่นมาใส่หัวแล้วก็ตายไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ป่วยไม่เป็นอะไรทั้งนั้นทีนี้มาต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือการโกงความตายการโกงความตายหรือการบอกว่าแก้กรรมเสริมอะไรนะเพิ่มดวงเปลี่ยนชีวิตต่อชีวิตบอกได้เลยพวกนี้คือโกหกหมดเลยโกหกหมดเลยคือทำไม่ได้จริงนะคะถ้าเอาตามหลักพระพุทธเจ้าบอกเป็นไปไม่ได้ยกเว้นกรณีนี้นะมีสติอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ค่ะการโกงความตายทำได้จริงถ้าบุคคลผู้นั้นอยู่ในศีลสมบูรณ์และยอมแลกเหมือนที่ม้าเห็นนะเอาจากที่เห็นจากประสบการณ์ก็คือตอนที่หลวงปู่เชยไปช่วยคนเป็นมาลาเรีย 4-5 คนแล้วหลวงปู่บอกเอามาแล้วเอาเข้าตัวเองแล้วหลวงปู่ก็กลายเป็นคนที่เป็นมาลาเรียอยู่เป็นเดือนอันเนี้ยถามกันว่าจะมีสักกี่คนที่ยอมแลกใช่ดังนั้นการโกงความตายหรือการแก้กรรมหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะต้องแลกมากับคนนั้นต้องมีศีลสมบูรณ์แล้วยอมเป็นแทนคุณซึ่งมันจะมีแบบนั้นบนโลกใบนี้สักกี่คนจริงอันนี้คือต้องบอกนะคะทำไมต้องเป็นแมว9ชีวิตเป็นหมา9ชีวิตไม่ได้เลยที่เขาพูดว่าทำไมถึงเป็นแมว9ชีวิตเพราะมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่ว่ามึงจะเหวี่ยงมันลงมาจากตึกกี่ชั้นน่ะ
มันก็ไม่ตายเพราะมันปรับตัวมันคือสภาวะของแมวนึกออกไหมแต่ถ้ามึงโยนหมาลงมาจากตึก4 ชั้นคือหมาตายห่าแน่นอนเขาเลยไม่ใช้คำว่าหมาเพราะเขามองว่าแมวอ่ะมันควรจะตายหลายรอบแล้วอีเทียมันไม่ตายสักทีเพราะมึงตายไม่ได้ไงกระดูกอ่อนตัวอ่อนอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นยุคนี้เขาอาจจะไม่พูดคำว่าแมว9 ชีวิตเขาได้เขาอาจจะใช้สัตว์ที่น้องกันเลี้ยงชื่อเลยนะอะไรนะทีโมนอะทีโมนตัวอะไรวะเมียแคทถ้าเป็นคนยุคปัจจุบันอาจจะใช้คำว่าเมียแคทเป็นแมว9 ชีวิตก็ได้เพราะเมียแคทก็เป็นอันหนึ่งที่ถอดกระดูกได้ไม่ว่ายังไงมึงก็ไม่ตายอ่ะแล้วมึงแดกได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้โดยไม่อ้วนด้วยคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปศึกษาคนโบราณอ่ะเขาจะชอบเปรียบมนุษย์กับสัตว์ที่มีลักษณะนั้นๆอย่างเช่นแบบอะไรนะขี้เกียจมันหมูอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมบางทีอ่ะไม่อยากจะบอกด้วยนะอย่างเวลาคนสักยันต์อ่ะแล้วเขาก็สักหนุมานสักนู่นนั่นนี่เขาจะมีจิ้งจกแล้วก็มีตะเข้แต่จิ้งจกอ่ะถ้าเราไปดูจะเห็นเป็นลิ้น2 แฉกหรือหาง2 อันต้องเป็นจิ้งจกที่มีหาง2 อันคือจริงๆเวลาเขาเล่นอาคมอ่ะเขาใช้คุณสมบัติของสิ่งนั้นเวลาเขาสักจิ้งจกอ่ะเพื่อให้เบลนด์อินแล้วคนมองไม่เห็นเนียนว่าอยู่ข้างไฟทุกที่อย่างเงี้ยเหรอเวลาผู้ร้ายมาสมมุติไปออกรบอ่ะถ้าเราสักจิ้งจกมันจะได้แบบมันจะอำพรางตัวเองใช่แต่ทีนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจผิดเวลาเขาสักพวกนี้เขาไม่ได้เอาจิตวิญญาณของไอสัตว์พวกนี้ใส่เข้าไปในร่างมึงนึกออกไหมเวลาหม่าไปดูเขาทำพิธีกันแล้วแบบว่ามีคนทำเป็นหนุมานหรือเป็นลิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีม้าก็ขำนะกูอยากรู้ว่าถ้ากูเอาระเบิดไปคำว่าลิงที่อยู่ในตัวมึงที่มึงกำลังเต้นเป็นลิงมันจะหายไปไหมคือม้าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วหลักความเป็นจริงเลยอ่ะมันมีในอาคมมันก็มีความจริงอยู่ยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นเลยว่าตอนหมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขาร้อยไหมเขาร้อยเส้นทองคำดังนั้นคนสมัยก่อนเวลาเขาเอาทองใส่เข้าไปในเนื้อมนุษย์เขาเอาใส่มันก็ใส่ได้อยู่แล้วคือจริงๆมันใส่ได้อยู่แล้วเอาจริงๆคือต้องบอกว่าม้าเคยอยู่กับคนที่เขาเป็นอาคมจริงๆอย่างหลวงปู่เชยหรืออากงเนี้ยอันนั้นคือเราเห็นจริงคือมึงลอยจากพื้นให้กูเห็นจริงๆอ่ะนึกออกมาอันนั้นคือเราเห็นแต่ปัจจุบันเนี้ยเอาตรงๆนะแค่ศีลมึงยังไม่มีจริงมึงจะใช้อาคมได้หรือจริงอันนี้ก็พูดตรงๆเรื่องง่ายๆอย่างเช่นแบบอย่างที่เขาบอกว่าให้ไปนอนในโรงศพนอนแล้วจะโชคดีจะสะเดาะเคราะห์คำถามนะคำถามจริงๆเลยเราเห็นสุสานจีนปะม้าพาพวกเราไปรับไอคนตายจริงอันนี้ของจริงใช่แต่เมื่อรับแล้วอ่ะมึงจะสื่อได้กับผีไม่ได้ทำให้มึงมีดวงที่ดีขึ้นนึกออกปะมันหาความเมคเซนส์ว่าไปนอนในโรงศพเดี๋ยวแล้วเวลานอนเนี่ยถ้าจะเอารัศมีของผีมึงต้องไปนอนในโรงศพที่มันเคยใส่ศพแล้วมีน้ำเหลืองเน่าด้วยคือมันต้องมีรัศมีความตายตรงนั้นต้องมีออร่าแต่นี่มึงเอาลงใหม่แล้วมึงลงไปนอนกูอยากรู้ว่ามึงจะได้อะไรมันก็เหมือนนอนในกล่องสี่เหลี่ยมที่ถูกทำนึกออกปะคืออยากจะบอกว่าหลายๆอย่างมันไม่ make sense แล้วมันทำไม่ได้จริงคือเอาเป็นว่านะไม่ได้ว่านะถ้ามึงจะเสริมดวงจริงอ่ะเอาน้ำมนต์พระพุทธเจ้าอาบสัก7 วันก็ยังจะดีสักกว่านอนแล้วลงเพราะฉะนั้นการเสริมดวงมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงแต่มันเสริมได้ในกรณีที่เราเอาบารมีของคนที่เขาสูงกว่าเรามาหนุนเรามันเหมือนกับว่าเหมือนกับจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนสมัยก่อนอะเวลาเงินก้นถุงเขาจะต้องเอาจากคนที่รวยกว่าเขาอย่างม้าอย่างเงี้ยเวลาม้าจะทำเงินก้นถุงให้ใครม้าก็ต้องเอาจากคนที่รวยกว่าใช่นึกออกมาเมื่อหลายวันก่อนอะมันมีเศรษฐีที่เขาทำบุญสร้างวัดแล้วม้าก็ไปขอเกาะเขาอันนั้นอะคือเราเอาบารมีคนที่เขาสูงกว่าเราอยู่แล้วแล้วเราไปเกาะเขาอันนั้นมัน make sense แต่นี่มึงไปกับวัดที่แบบแม่งจะไม่มีกินด้วยซ้ำมาแล้วบอกว่าทำแล้วรวยขึ้นแล้วถึงบอกไงว่าถ้าวัดนี้มันดีจริงเนี่ยมันคงไม่มาหากินแบบพุทธพาณิชย์หรอกเอาตรงๆม้าบอกได้เลยว่าถ้าเราจะเชื่ออะไรอะค่ะเราอยากให้โลกเราอะมันน่าอยู่
ก็เริ่มจากตัวเอง อย่าเชื่อโดยไม่มีเหตุและผลเอามานั่งถามตัวเองลองเสิร์ช Google ดูก็ได้ว่าความเชื่อต่างๆมันมาจากไหนถ้าแบบในประเทศไทยมันแบบมีแบบแนวนี้ก็อาจจะลองเสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษดูซิว่าคนทั้งโลกเขามองเรื่องนี้ยังไงใช่แล้วที่สำคัญอะถ้าเราบอกเราเป็นศาสนาพุทธเรามองพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ว่ากินแล้วตายยังกินเลยแล้วถ้าเราไปอ่านประวัติโมคคัลลาสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกคือรู้ตัวเองด้วยว่าบินลงมาจะโดนตีตายก็บินลงมาพระสารีบุตรซึ่งถือว่าฉลาดสุดๆก็ยังเดินไปตายโดยเป็นเทศแม่แทนที่จะรักษาตัวเองคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราบอกเราเป็นศาสนาพุทธช่วยกรุณาศึกษาทำความเข้าใจอย่ากล่าวอะไรโดยไม่มีเหตุและผลออกมาแล้วบอกว่าสิ่งนี้จะได้มันก็เหมือนเราขับรถสีเขียวแล้วเราเขียนว่ารถคันนี้สีแดงคือแบบสีอะไรก็ว่าถ้ามึงคิดว่าผีโง่เตรียมตัวได้เลยเพราะว่าผีก็จะไม่ช่วยมึงอีกแล้วเพราะมึงไปมองว่าเขาโง่อันนี้ก็ฝากไว้นะคะค่ะก็สำหรับ Talk Sense นะคะ EP นี้ก็ได้ความรู้หลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแมวเก่าชีวิตมีจริงหรือเปล่านะคะการเสริมดวงมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือว่าการสักยันต์ต่างๆนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้านะคะเราจะคุยกันเรื่องอะไรค่ะ